เสียงใสดีไหมครับตัวเมื่อกี้นี่ครับ MOSFET IRF 3205ได้มาจาก UPS นะครับเครื่องสำรองไฟของคอมพิวเตอร์ได้มา2ตัวอันนี้ผมต่อซ้ายขวาเลยนะครับนี่ครับมี C แล้วก็มี R แค่นั้นครับมีแค่อุปกรณ์มี1 2 3น้อยชิ้นนะครับแล้วก็ต่อสายอันนี้สำหรับมาจากคอมพิวเตอร์ครับตัวนี้ก็สายไฟครับ12โวลต์ครับใช้12โวลต์ฮีทซิงค์ของ CPU ครับแต่ตัวนี้ถ้าเปิดนานมันจะร้อนนะครับต้องระบายความร้อนให้ดีครับมันจะได้ไม่ร้อนครับน้ำเสียงผมว่าโอเคครับชัดดีครับที่ลองเปิดไปเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะมาเขียนการประกอบให้ดูนะครับรายการอุปกรณ์ IRF 3205 1ตัวแล้วก็ R 330โอห์ม1ตัวแล้วก็มี C 22 UF 16โวลต์1ตัวหรือจะใช้มากกว่า22ก็ได้ครับแต่ว่าไฟตัวนี้ไม่ควรต่ำกว่า12โวลต์นะครับต้องสูงไว้นะครับเพราะว่าไฟเราจะใช้12โวลต์นะครับแจ็คอันนี้สัญญาณขาออกมาจากโทรศัพท์นะครับ 3.5 นี่ครับมาเข้า C มาต่อขา1นะครับ C ขา1แล้วก็เอา R 330โอห์มนะครับมาค่อมขา1กับ2แจ็คเสียบนะครับมาเข้า C ตัวนี้นะครับมาเข้า C แล้วอีกเส้นหนึ่งมาเข้าขา3นะครับขา2ที่มี R ต่อคอมนะครับโยงไปต่อกับนี่นะครับขั้วลบของลำโพงครับแล้วขั้วบวกของลำโพงนะครับต้องมาต่อกับสายไฟนะครับสายไฟครับแหล่งจ่ายไฟครับ12โวลต์นะครับต่อเข้ากับลำโพงสายขั้วลบนะครับต่อเข้ากับขาที่3นะครับมันก็จะวิ่งขนาดนี้ครับหาแผ่นระบายความร้อนนะครับฮีทซิงค์ใหญ่ๆหน่อยก็ได้ครับหรือว่ามีพัดลมช่วยนะครับมันจะได้ไม่ร้อนครับมันจะร้อนไวนะครับถ้าผมเคยเปิดสัก5นาทีนะครับอุณหภูมิปาไปสัก70-80องศานะครับต้องปิดก่อนครับเดี๋ยวตัวนี้จะพังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะทนได้ขนาดไหนต้องหาพัดลมมาช่วยนะครับหรือว่าซิงค์ระบายความร้อนให้มันใหญ่นิดนึงเสียงที่ได้ผมว่าออกมาทางชัดเจนเลยครับตัวนี้น่าจะเป็นออกมาในแนวคาร์ด A เลยนะครับเสียงชัดใสมากครับผมไม่ได้ต่อเข้ากับพวก PM อะไรอื่นสัญญาณอื่นครับผมต่อตรงเข้าจากคอมพิวเตอร์นะครับจากคอมพิวเตอร์เข้ามานี่เลยครับแต่ตัวนี้ผมใช้เป็น2ตัวเพราะผมมี2ตัวครับซ้ายขวาไปเลยครับเนี่ยสัญญาอุปกรณ์ง่ายๆอย่างนี้ครับผมว่าน่าจะหาแผ่นระบายความร้อนให้มันระบายความร้อนให้มันมากๆกว่านี้นะมันคงจะฟังได้นานนะครับต้องไปลองทำดูครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงอีกคนนะครับนี่นะครับอุณหภูมิปกติประมาณ31นะครับพอเสียบปลั๊กแล้วต่อสายเรียบร้อยแล้วครับไฟเดือดแล้วครับมันจะขึ้นเรื่อยๆครับ31เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงสัก5นาทีนะครับดูที่ความร้อนจะขึ้นขนาดไหน
นี่นะครับเห็นไหมครับอุณหภูมิมันจะขึ้นเรื่อยๆครับ37ครับถ้าไม่ได้เปิดพัดลมไว้นี่ครับถ้าไม่เปิดพัดลมเดี๋ยวผมลองเปิดพัดลมนะครับแล้วเปิดเพลงนิดนึงเอาเป็นเบอร์ 1พอครับนี่ครับเดี๋ยวรู้อุณหภูมิครับว่ามันจะลดไหมครับนี่นะครับมันจะลดลงเรื่อยๆครับแค่พัดลมแค่เบอร์ 1นะครับเปิดไว้ถ้าอยากเอาชุดนี้มาใช้งานนะครับ IS 3205นะครับต้องมีพัดลมนะครับพัดลมระบายความร้อนด้านหลังฮีทซิงค์นะครับพัดลมผมไม่มีครับตัวของผมมีแต่ฮีทซิงค์ครับก็เลยต้องใช้พัดลมตัวนี้ครับผมว่าเสียงมันใช้ได้นะครับเสียงออกกลางๆดีครับชัดดีครับชัดแจ๋วนะครับไม่ได้ต่อผ่านอะไรเลยครับไม่มีปลีไม่มีอะไรครับมาจากคอมพิวเตอร์ล้วนนะครับนี่ครับด้วย Panasonic ตัวนี้ครับนั่นมันจะคลิปเก่าตัวนี้คู่นี้ถ้ามีอยู่ก็น่าเอามาลองมาทำเล่นนะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดมีมอสเฟทที่วัดสูงกว่านี้คอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้ครับผมจะเอามาทำต่อครับต่อยอดจากตัวนี้ครับดูซิว่าไอ้ที่วัดสูงเสียงมันจะดีไหมแล้ววัดจะสูงขนาดไหนแล้วความร้อนจะขนาดไหนก็ทำต่อยอดไปเรื่อยๆครับอย่างชุดนี้ก็อุปกรณ์น้อยดีครับไม่แน่ชุดหน้าอาจจะมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมยังไงก็ติดตามไว้นะครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับสุดท้ายแล้วก็มีมาแนะนำก็ประมาณนี้ครับอยากทำตั้งแต่เป็นเด็กๆครับแต่ว่าไม่มีโอกาสตอนนี้มีโอกาสก็เลยอยากลองทำดูมาแชร์ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ